เดี๋ยววันนี้ผมพามาชมนะครับ Subaru Impreza ที่ต้องใช้คำว่าเป็นรถญี่ปุ่นที่แนวที่สุดสวัสดีครับ YouTube Channel D Big Bike นะครับหรือร้านดีเจริญยนต์ซื้อขายรถยนต์และ Big Bike มือสองนะครับตามคำเรียกร้องอาทิตย์ที่แล้วนี่ผมเอาเจ้าคันนี้ไปลองวิ่งไม่เชิงทำคลิปหรือพูดอะไรมากมายอารมณ์พาไปนั่งรถเล่นมากกว่าหลายคนเลยเมนเข้ามาใต้คอมเมนต์นะครับอยากดูคลิปอยากดูรายละเอียดของเจ้าคันนี้หน่อยว่ามันมีอะไรต้องใช้คำว่าสาวก Subaru หรือคนที่หลงใน Impreza หรือ Subaru นะครับ Subaru จริงๆมีรถหลายรุ่นแต่ต้องใช้คำว่ารถที่กลุ่มวัยรุ่นหรือกลุ่มที่ต้องใช้ว่านักซิ่งพูดถึงมากที่สุดคือ Impreza นะครับหรือเจ้าคันข้างหน้านี้มันมีแต่สมัยช่วงยุคปี 9 กว่าละตั้งแต่สมัยโฉม GC นะครับเรียก GC ต่อมาจะเป็นโฉมตากลมหน้าเหี่ยวหน้าหมูซึ่งตัวนี้คนไทยเราจะเรียกกันว่าหน้าแมวนะครับแต่ปัจจุบันจะเปลี่ยนเป็นหน้าเสือละก็คือโฉมถัดจากตัวนี้แต่จริงตัวใหม่มันไม่เชิงเป็นเรียก Impreza STI อะไรขนาดนั้นนะครับจะเป็นอารมณ์ Subaru WRX STI มากกว่าทีนี้ถ้าพูดถึงคำว่า Impreza STI ตัวสุดท้ายก็คือยังเป็นตัวนี้อยู่เพราะว่า Impreza ตัวใหม่มันจะเป็นอารมณ์แบบรถบ้านไปเลยแต่สเปคที่เป็น STI ตัวนั้นเขาจะใช้ชื่อคำว่า Subaru WRX STI นะครับมาดูกันหลายคนมองหน้าเนี่ยเห็นรูปเนี่ยรถ5ประตูหน้าตาบ้านมันซิ่งยังไงอารมณ์ถ้าเกิดคนไม่ได้อยู่ในวงการรถซิ่งหรือว่าศึกษาเกี่ยวกับตัวรถมากเนี่ยจะบอกได้เลยว่าหน้าตามันดูธรรมดามากเลยโอเคอาจจะแต่งใส่นู่นใส่นี่มันดูโอเคอาจจะดูเฉียบคมหรือดูโฉบขึ้นสไตล์ของรถญี่ปุ่นนะครับแต่มันมีดีอะไรทำไมถ้าเกิดใครที่เป็นแฟนบอยหรือว่าติดตามหนังในซีรีส์ของ The Fast นะครับซึ่งภาคหลังๆภาคล่าสุดเราจะเห็น Subaru นี่แหละทั้งตัวแมว5ประตูใช้ขออนุญาตเรียกคำว่าแมวแล้วกันเพราะว่าโฉมนี้เป็นโฉมแมวนะครับแมว5ประตูแมว4ประตูอยู่ใน The Fast and Furious ภาคหลังๆนะครับซึ่งเป็นรถประจำเลยต้องใช้คำว่าเป็นรถประจำคู่กายของ Brian O'Connor เลยก็ได้นะครับหรือรถที่ Paul Walker แสดงและเป็นรถคู่กับ Paul Walker เลยก็ว่าได้ซึ่ง The Fast เนี่ยหลายคนทราบกันดีวินดีเซลจะเป็นสไตล์อเมริกันมัสเซลนะครับมีแต่รถอเมริการถแบบสไตล์เครื่องใหญ่ๆโหดๆไม่เอาว่าเล่นโหดอย่างเดียวหรือเป็นเน้นเป็นพวกสายซูเปอร์ชาร์จมากกว่าแต่พระเอกหรือว่าพระรองแล้วแต่คนคิดเรียกว่าพระเอกแล้วกัน Brian O'Connor นะครับจะสังเกตว่าตั้งแต่ภาคแรกแล้วมักจะใช้รถญี่ปุ่นเอาง่ายเป็นสาวก JDM 1 คนเลยก็ว่าได้ภาคแรกปลุกซูเปอร์ออกมาหลังๆนี่ชัดเจนมากเป็นคนบ้าขับ4เป็นคนบ้าขับ4นะครับเราจะเห็นนิสสันสกายไลน์ที่ว่าเป็นรถประจำอยู่ของ Paul Walker นะครับและในภาคหลังๆก็จะเห็นคันนี้ Subaru แมวอ้วนนะครับหรือว่าเจ้า Impreza นี่แหละที่เด่นที่สุดคือขับลงมาจากเครื่องบินเลยก็ว่าได้แล้วนั่งชูชีพลงมาก็คือคันนี้ก็เป็นรถคู่กายที่ Brian O'Connor เลือกใช้นะครับก็ถือว่ามันต้องมีอะไรเก๋าแหละสังเกตว่าคนอื่นเขาเป็นรถเปิดประทุนเป็นรถ2ประตูเป็นรถเครื่องใหญ่ๆเอาง่ายโคตรสปอร์ตเลยเป็นรถสปอร์ตอะแต่ทำไม5ประตูมันถึงกลายเป็นรถประจำของพระเอกได้ยังไงเพราะมันมีความเก๋าอยู่ในตัวรถนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาชมกันในคลิปนี้ว่ามันมีอะไรยังไงบ้างซึ่งถ้าพูดถึง Subaru Impreza นะครับต้องใช้คำว่าเป็นรถที่หลายคนจะมีเปรียบคู่กัดกับอีกตัวหนึ่งที่เราเห็นกันบ่อยในท้องตลาดในรถเมืองไทยนะครับนั่นคือ Mitsubishi Evolution แต่ในสเปคบ้านเราจะเป็น e-car เป็น Sedan ว่าอย่างซึ่งเป็นรถขับธรรมดาแต่บางคนก็อารมณ์แบบขับ4ที่เป็น Evolution นั่นก็จะเป็นคู่กัดอีกตัวหนึ่งของ Subaru Impreza นะครับซึ่งต้องใช้คำว่าเซกเมนต์มันอยู่ในเซกเมนต์ใกล้เคียงกันกับในตัว Subaru Impreza มากไม่ว่าจะเป็นระบบขับ4เหมือนกันเครื่อง 2,000 เทอร์โบเหมือนกันอะไรหลายๆอย่างออปชันต้องใช้คำว่าคล้ายกันเพราะมันเป็นคู่กัดเลยก็ได้แต่คลิปนี้เราขออนุญาตไม่พูดถึง Evo แล้วกันเกินไว้เฉยๆถ้าอนาคตมีรถเข้ามาเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูอีกทีนึงวันนี้เรามาดูกันคันนี้แหละว่ามันเจ๋งอะไรมันเก่ายังไงทำไมคนส่วนใหญ่ถึงเลือกเป็นรถคู่กายนะครับพูดถึง Subaru เราจะนึกถึงรถขับ4ซึ่งระบบขับ4ล้อของ Subaru เนี่ยหลายคนยกให้ว่ามันเป็นระบบที่ขับ4ที่ฉลาดที่สุดอีกจุดหนึ่งนอกจากคำว่าขับ4แล้วคือเครื่อง Boxster นะครับ Boxster ที่จะเป็นลูกสูบนอนนะครับ4สูบแต่จะเป็นสูบนอนซึ่งถ้าเป็นค่ายอื่นเรามักจะเห็นเครื่องยนต์4สูบเรียงนะครับแต่ใน Subaru ทุกรุ่นหลายคนจะคุ้นหูรหัส EJ นะครับ EJ 20 EJ อะไรก็ว่ากันไปซึ่งนั่นคือเรื่องของลูกสูบที่เป็นสูบนอนนะครับโอเคถามว่าสูบนอนแรงไหม performance ความแรงโอเคมันเหมือนกับตัว4สูบแหละแต่สิ่งที่มันต่างออกไปคือเรื่องของเสียงโอเคเสียงนั้นอาจจะเป็นประเด็นลองลงมาแต่ก็มันก็เป็นประเด็นที่คนทำให้คนชอบ Subaru แหละแต่อีกจุดหนึ่งที่บอกได้เลยว่าเครื่อง Boxer แล้วไม่อยู่กันในระบบขับ4มันทำให้ช่วงล่างที่
Subaru สมรรถนะของ Subaru ทำออกมาได้ต้องใช้คำว่าเฉียบและคมจริงๆเฉียบและคมจริงๆนะครับและออปชันในตัว STI ในตัวแมวอ้วนต้องใช้คำว่าแมวอ้วนนะครับถ้าเกิดใครที่เคยได้ยินหรืออ่านบอร์ดผ่านๆตาเราจะได้ยินคำว่าแมวผอมแมวอ้วนนะครับแมวผอมนั่นคืออะไรเป็น Impreza ที่เป็นสเปครถบ้านแล้วกันเครื่อง1,500กับอีกตัวหนึ่งคือเป็นแมวอ้วนนี่คืออะไรมันก็คือตัว Impreza เหมือนกันแต่เป็นสเปค STI นะครับหรือว่าเป็นตัวเอาง่ายเราจะได้ยินคอแดงแล้วก็เป็นตัวท็อปสุดของมันหรือแรงสุดหรือสมรรถนะที่ดีที่สุดนะครับคำว่าอ้วนกับผอมคือต่างกันยังไงสังเกตที่โป่งข้างถ้าเป็นแมวผอมมันจะตัดเลยแต่ถ้าเป็นแมวอ้วนมันจะได้เรื่องตัว wide body สังเกตว่าล้อหน้าจะมีโป่งที่ยื่นออกมาหลังก็จะมีโป่งที่ยื่นออกมาซึ่งนั่นแหละเขาถึงเรียกว่าตัวนี้คือเป็นแมวอ้วนนะครับที่จะเป็นสเปคที่อยู่ในตัว STI เท่านั้นอ่ะพูดถึงตัวรถแล้วเรามาดูกันที่เครื่องยนต์ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมโชว์ห้องเครื่องหน่อยดีกว่าหลายคนจะเห็นช่องนี้นะครับเหมือนวีโก้เลยไม่รู้ใครเหมือนใครแต่อยากบอกว่าซูบารุมีก่อนวีโก้นะครับมันคืออะไรมันเป็นช่องลมที่เอาไว้ดักลมเพื่อไปรับกับอินเตอร์คูลเลอร์ถ้าเป็นแมวผอมสังเกตว่าจะเป็นฝากระโปรงที่เรียบไปเลยเพราะว่าแมวผอมนั่นคือเป็นรถสเปค1,500ที่ไม่มีระบบอัดอากาศนะครับเป็นรถ NA ไม่มีเทอร์โบนะครับแต่ในที่เราจะคุ้นตากันหรือคุ้นหูกันคือคำว่าคอแดง EJ คอแดงก็คือท่อ ID หรือท่อร่วม ID จะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งคืออินเตอร์คูลเลอร์วางพิสดารแบบเขาวางตำแหน่งเดียวกับวีโก้เลยผมว่าได้นะครับวางอยู่ตำแหน่งบนเครื่องซึ่งหลายรุ่นเนี่ยถ้าเป็นรถสปอร์ตที่มาจากโรงงานเราจะเห็นอินเตอร์คูลเลอร์มักจะวางอยู่ด้านหน้าตำแหน่งนี้นะครับซูบารุจะต่างกันออกไปคือจะวางตำแหน่งอยู่ด้านบนนะครับแล้วร่องลมตรงนี้คือจะเป็นดักแล้วก็เป่าระบาย ID ที่ก่อนจะเข้าเครื่องนะครับก็เป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์แหละหลายคนรู้หน้าที่ของมันดีนะครับไม่ต้องบอกมันคือเครื่องเทอร์โบอยู่ละซึ่งถามว่าจริงๆการที่วางอย่างเงี้ยผมมองว่าการเซอร์วิสเมนเทนแนนซ์มันทำได้ง่ายนะเพราะว่าถ้าในรถที่มีอินเตอร์แยกออกมาสังเกตว่ามันจะมีท่อร่วมอะไรที่มันยึดติดกับตัวรถอินเตอร์คาร์รถต้องมีท่อมันร้อยไปร้อยมาจากเทอร์โบไปมานะครับแต่ต่างกันถ้าเกิดอารมณ์อินเตอร์วางอยู่ข้างบนเนี่ยเวลาเอาง่ายถอดปลั๊กปุ๊บถอดน็อตแพรล่างปุ๊บเรายกเครื่องมาทั้งลูกได้เลยโดยที่ไม่ต้องปลดนะครับก็พูดถึงการเซอร์วิสมันก็ทำได้ง่ายกว่าถ้าพูดถึงตัวอินเตอร์ที่วางอยู่ด้านบนเพราะว่าเครื่องมันจะเป็นลูกเดียวกันเลยมันไม่ได้แบบเป็นพาร์ทที่แยกกันมาแล้วมาต่อกันอีกทีนะครับเห็นชัดเจนคอแดงคันนี้เดิมๆเปิดห้องเครื่องมาดูอาจจะไม่ได้มีแต่งอะไรมากแต่อยากบอกว่า STI 2,000 เทอร์โบตัวนี้สเปค JDM รีดแรงม้าได้300กว่าตัวนะครับมันจะมีถ้าเกิดในแมวอ้วนเนี่ยจะสังเกตว่ามันจะมี2สเปคบางคนบอกทำไมบางที่เครื่อง 2,000 บางตัวเครื่อง 2,500 ผมไปหาข้อมูลมาให้ละตัวที่เป็นเครื่อง 2,000 เทอร์โบคอแดงมันเป็นตัวที่ขายในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นแรงม้าสูงสุดมาที่300กว่าตัวแรงบิดสูงสุดมาที่400กว่านิวตันนะครับ420กว่านิวตันได้ซึ่งมหาศาลจริงๆเมื่อเทียบกับคำว่า 2,000 เทอร์โบนะครับกับอีกสเปคหนึ่งที่บอกว่าเครื่อง 2,500 เทอร์โบถ้าเราไปดูในรายละเอียดเนี่ยมันจะมี2ตัวคือตัวนำเข้ากับตัวส่งออกซูบารุไม่มีประกอบในเมืองไทยนะครับจะประกอบอยู่ที่ญี่ปุ่นที่ฟูจิเฮฟวี่อินดัสทรีนะครับซึ่งในสเปคที่ขายในญี่ปุ่นจะเป็น 2,000 เทอร์โบ300กว่าม้าแต่พอเป็น 2,500 นั่นคือสเปคที่ส่งออกนอกในที่นี้ไม่ใช่นอกเมืองไทยนะครับนอกญี่ปุ่นอเมริกาหรือตัวที่สเปคมาเมืองไทยเราจะเห็นว่าเป็นเครื่อง 2,500 เทอร์โบนะครับแต่เรามาดูในรายละเอียดจริงๆตอนแรกผมคิดว่าทำไมญี่ปุ่นมาใช้เครื่อง 2,000 แล้วทำไมสเปคส่งออกเป็นเครื่อง 2,500 แรงกว่าผมเข้าใจว่ามันเป็นข้อจำกัดอะไรสักอย่างหนึ่งแต่มานั่งดูแล้วจริงๆแต่พอเราลองมาดูในสเปคนะครับตอนแรกผมคิดว่า2,500 มันต้องคงโคตรแรงเลยทำไมเมืองนอกได้ขับแรงกว่าสเปคญี่ปุ่นแต่มาดูในตัวเลขจริงคุยกันที่รถเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีการโมดิฟายอะไรทั้งสิ้นรถที่เป็น 2,000 เทอร์โบแรงม้า300กว่าตัว308 PS นะครับแต่ถ้าเป็นเครื่อง 2,500 เทอร์โบแรงม้ามาแค่300ตัวเท่านั้นเอง300 PS นะครับซึ่งน้อยกว่าตัว 2,000 เครื่อง 2,500 แรงม้ากลับมาน้อยกว่าแรงบิดก็มาน้อยกว่านิดนึงก็แปลกดีเหมือนกันนะครับอันนี้อาจจะเป็นด้วยการจูนหรือว่าการอะไรหลายอย่างนะครับสเปคที่ขายออกนอกกับตัวในญี่ปุ่นแต่จริงๆถ้ามาดูในรายละเอียดจริงๆเนี่ยผมเคยไปดูตัวคอมเพลกันคุยกันที่รถเดิมเครื่อง 2,000 นะเรื่องแรงกว่าแปลกแต่จริงนะครับแล้วก็การอัตราการกินน้ำมันเนื่องจากไอ้นี่แรงกว่าเครื่อง 2,000 กับกินกว่า 2,500 ที่เป็นสเปคขายออกนอกประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดเล็กน้อยแต่โอเคถ้าเกิดคนเอามาโมต่อ 2,500 ได้เปรียบกว่าเพราะความจุกระบอกสูบมันเยอะกว่านะครับถ้าเรามาขยายเทอร์โบหรืออะไรก็ว่าไปแต่ผมมองว่าด้วยสเปค 2,500 เขาอาจจะมีการซีเรียสถึงเรื่องมลพิษหรือว่าเรื่องการประหยัดน้ำมันนะครับหรืออะไรสักอย่างเนี่ยทำให้
เน้นเครื่องใหญ่แต่โอเคอาจจะไม่ได้แรงดีถึงตัว2,500ที่เขาจูนออกมาในสเปค JDM นะครับซึ่งนอกนั้นไม่ต้องพูดแล้วแหละเริ่มเดิมก็แรงแล้วในตัว 2,000 Turbo นะครับในห้องเครื่องเนี่ยเห็นนะก็อย่างที่ผมบอกนะครับอาจจะมีแต่งบ้างกาดบังหม้อน้ำแต่งขยายเรื่องระบบระบายความร้อนนะครับกาดบังตัวนี้แล้วก็เป็นของแต่งเล็กน้อยค้ำ STI นะครับกองยังเป็นกองเดิมอยู่แต่ผมอาจจะได้เห็นเร็วๆนี้ผมสั่งกองใหม่ไปละ BMC นะครับเดี๋ยวอาจจะได้เห็นว่าเสียงมันโหดขนาดไหนนะตอนนี้ยังเป็นกองเดิมอยู่นะครับนอกนั้นโดยรวมก็เดิมๆแหละบูทเบิร์บคันนี้ยังไม่ได้ปรับอะไรมากเพราะว่าผมว่าเดิมๆก็ขับสนุกแล้วนะต่อมาดูในเรื่องของช่วงล่างนะครับระบบเครื่องเนี่ย 2,000 เทอร์โบก็ว่าโคตรแรงแล้วนะครับมาเจอกับช่วงล่าง Subaru ที่ต้องใช้คำว่าขับ4ที่ไม่ธรรมดาจริงๆหลายคนเข้าใจงงว่าขับ4ก็คือขับเคลื่อน4ล้อเครื่องส่งกำลังออกมากระจายแรงบิดไปล้อหลัง50กระจายแรงบิดไปล้อหน้า50นะครับก็คือช่วยกันขับกันออกไป4ล้อนะครับแต่สิ่งที่ Subaru มันเก๋ากว่ามันจะมีออปชันตัวหนึ่งนะครับที่ใช้เขาชื่อคำว่า C-Diff นะครับที่เป็นการกระจายแรงบิดของระบบขับ4ในยุคแรกๆจะมี C-Diff ที่เป็นปรับแบบแมนนวลสมมติถ้าเกิดมันมีอยู่6สเตจนะครับปรับไปบนสุดหรือปรับตำแหน่งล้อก็จะกระจายอยู่ที่50แรงบิดกระจายล้อหน้า50กระจายล้อหลังมา50แต่ถ้าเกิดเราปรับลงมาเหลือแค่ขีดหนึ่งแล้วกันในยุคเก่าจะกระจายจากล้อหน้ามา 35% ล้อหลังไปที่ 65% นะครับก็คือเป็นเมนหลักส่งกำลังไปที่ล้อหลังแต่ล้อหน้าก็มีแรงบิดด้วยของเครื่องยนต์ด้วยซะที่ 35% นะครับถามว่าต่างกันยังไงซึ่งถ้าเอาง่ายๆเลยถ้าเกิด50แรงบิดกระจายหน้าหลัง50เลยเนี่ยจังหวะที่เราออกตัวหรือว่าลุยโคลนลุยลมหรือว่าติดลมง่ายๆนะครับความเกาะหรือว่าการที่จะดันรถไปข้างหน้ามันทำได้ดีกว่าขับหน้าอย่างเดียวหรือขับหลังอย่างเดียวหรือว่ากระจายแรงบิดมาล้อหลังมากกว่าแต่สิ่งที่แรงบิดกระจายไปล้อหลังมากกว่าล้อหน้ามันจะได้เรื่องความเฉียบคมในการเลี้ยวนะครับสังเกตว่าเอาง่ายๆเลยแล้วกันถ้าเกิด C-Diff ถ้าเกิดใครเล่นเนี่ยถ้าเราปรับไปตำแหน่งล็อกจังหวะออกตัวจังหวะออกดีมากแต่เข้าโค้งมันจะดื้อๆหน่อยอารมณ์เข้าโค้งความเร็วสูงมันจะบานๆออกหน่อยเพราะว่าล้อหน้ามันมีการเรื่องแรงบิดของล้อหน้าที่มันกระจายออกมาด้วยแต่ถ้าเกิดเราขับเป็นล้อหลังขับหลัง65ขับหน้า35แต่จริงๆสเปคเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนเรื่องเปอร์เซ็นต์นะครับมันจะไม่ได้เป็น35-60แล้วถ้าปรับอยู่ที่ขีดหนึ่งนะครับมันจะปรับอยู่ประมาณ49-51อะไรประมาณนั้นโดยประมาณนะครับอันนี้เดี๋ยวใครทราบรายละเอียดตรงนี้เม้นบอกเข้ามาทีแต่ถ้าเป็นในตัวยุคแรกๆมันจะเป็น35กับ65นะครับซึ่งถ้าเกิดคนที่ปรับเป็น35-65เนี่ยเข้าโค้งจะเป็นอะไรที่เฉียบคมมากบอกได้เลยว่ามันมีแรงส่งกำลังจากล้อหลังที่ส่งไปข้างหน้าและล้อหน้าก็มีการช่วยจิกเพื่อมันไม่ให้บานหน้าออกไปแต่สิ่งที่ใน Subaru ตัวแมวอ้วน STI มีออปชันที่เด่นกว่ามันมีเรื่องระบบ C-Diff Auto หรือที่เขาใช้คำว่า DCCD นะครับปรับออโต้ไปเลยจังหวะที่รถออกตัวแรงๆระบบจะเป็นขับ4 50คือกระจายเท่ากันเลยหน้าหลังแต่พอรถลอยลำแล้วกำลังจะเข้าโค้งแรงบิดจะส่งมาที่ล้อหลังมากกว่าล้อหน้าทำให้เราโฉบคือเอาง่ายไปได้ทุกสถานการณ์ซึ่งมันเป็นระบบที่ฉลาดจริงๆฉลาดมากๆเลยนะครับในระบบขับ4ซึ่งถ้าดูตัวรถโดยรวมนะครับรถโดยรวมเนี่ยตอนเนี้ยเดิมเลยมีล้อมีปั๊มหน้าที่อัปเกรดมาแล้วก็มีหางหลังวาลิสนะครับซึ่งนอกนั้นก็เดิมหมดเดิมมาอย่างเงี้ยนะครับปั๊มหน้าเป็น Brembo 6 พอร์ตนะครับถ้าของเดิมมันจะเป็นปั๊ม STI 4 พอร์ตแต่ปั๊มหลังยังเป็น STI เหมือนเดิมนะครับช่วงท้ายมีความเป็นรถบ้านมากเพราะเป็นรถ5ประตูนะครับแต่หางนี่เป็นหางแต่งนะครับเป็นหางวาลิสนะครับถ้าเกิดของเดิมมันจะเป็นหาง STI สั้นๆแต่อันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนไปถ้าเกิดใครที่เคยตามคลิปอยู่ในคลิปที่แล้วยังเป็นหางสั้นๆอยู่อันนี้เป็นหางวาลิสละซึ่งหางวาลิสเนี่ยเห็นอย่างนี้นะถ้างานแท้ญี่ปุ่นบอกเลยว่าเบามากเพราะเป็นงานคาร์บอนนะครับมันฮิตขนาดไหนฮิตจนที่ว่ามีงานมิลเลอร์ของจีนทำออกมานะครับแต่บอกได้เลยว่าเหมือนเป๊ะแต่ความหนักมันต่างกันการเปิดท้ายเนี่ยมีสิทธิ์โชคเอาไม่อยู่แต่ตัวนี้พอหางแท้เนี่ยใส่แล้วไม่รู้สึกเลยผมพาไปดูภายในกันเลยดีกว่านะครับคันนี้ได้กุญแจคีย์เลสด้วยกุญแจแค่พกไว้ในกระเป๋าเนี่ยนะครับจะเป็นกุญแจคีย์เลสอย่างนี้เราแค่พกไว้ในกระเป๋าอย่างนี้มาถึงกดแค่ปุ่มนี้นะครับตอนนี้ผมเปิดไม่ได้ล็อกเวลาเราล็อกเราก็แค่กดไปทีนึงรถมันจะล็อกเลยมาถึงเราปลดล็อกก็กดที่ปุ่มนี้อีกทีนึงรถก็จะปลดล็อกเองนะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้กุญแจไปนั่งขันหรือว่าเปิดเซ็นเตอร์ล็อกนะสตาร์ทก็เหมือนกันไม่มีกุญแจให้บิดใช้ระบบเหยียบคลัตช์แล้วก็กดสตาร์ทเอาเลยมาดูภายในนะครับซึ่งสังเกตว่า
ผมสตาร์ทเรียบร้อยแล้วออปชันเด่นมันอยู่ที่ตรงนี้ถ้าเราปรับเป็นโหมด I นะครับมันก็จะได้เรื่องความนุ่มนวลคือขับอารมณ์แบบรถบ้านนะขับนุ่มๆนะครับถ้าเป็นโหมดสปอร์ตจะรู้สึกว่าบูสต์ติดดีขึ้นแต่สิ่งที่บอกได้เลยว่าขับแล้วรู้สึกว้าวเลยคือโหมด S Sharp นะครับหรือโหมดที่มันแรงที่สุดอยากบอกเลยว่าเมืองนอกถ้าผมไปดูเนี่ยเขาใช้คำว่า NA Light Response เลยก็ได้นะครับคือคำว่าการตอบสนองเครื่องยนต์เหมือนขับเครื่องยนต์ที่ไม่มีระบบอัดอากาศเลยสังเกตถ้าเกิดคำว่าเทอร์โบมันจะมีจังหวะดึงต่อเมื่อบูสต์มาเทอร์โบปั่นจนบูสต์มาหลังติดเบาะแต่ถ้าระบบ NA เนี่ยโอเคไม่มีบูสต์ติดเบาะแต่การเร่งมันจะมาแบบเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องไม่ต้องรอบูสต์รออะไรแต่สิ่งที่ใน S Sharp ทำเนี่ยเหยียบไปปุ๊บเหมือนไม่มีเทอร์โบแต่มันมีบูสต์มาทันทีเลยซึ่งบูสต์มันจะมาไวมากเดี๋ยวไว้ถ้าเกิดมีคลิปเดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะทำให้ดูเหมือนกันในรายละเอียดตัวนี้ให้ดูอีกทีนะครับแต่ก็เอาง่ายๆคือ S Sharp คือแรงสุดแหละถ้าเกิดเป็นโหมดการขับขี่นะครับเราอยากไปซิ่งก็ปรับเป็น S Sharp แต่ถ้าเกิดกด I มันก็เป็นขับสไตล์นุ่มนวลซึ่งอันนี้ก็เป็น C-Diff ทั่วไปนะครับเบาะเนี่ย SDI สังเกตว่าภายในซิ่งมากให้เบาะเลคาโลมาจากโรงงานเลยนะครับเบาะตัวนี้อยากบอกว่านั่งแล้วไม่อยากลุกเลยนั่งสบายจริงๆนั่งสบายจริงๆนะครับไปดูกันที่ช่วงท้ายหน่อยดีกว่าอันนี้มานั่งในมุมหลังนะครับอยากบอกว่ามันเป็นรถคลาสที่ต้องใช้ว่าบอดี้ดูไม่ใหญ่มากแต่ข้างหลังกว้างมากๆเลยสังเกตว่านี่ตัวผมเองสูงประมาณ168นะครับนั่งมาเนี่ยจากเบาะถ้าเป็นรถที่ไซส์ใกล้เคียงกันอยากบอกว่าเข่าผมจะติดอย่างนี้เลยแต่อันนี้ข้างหลังกลับกว้างมากนั่งค่อนข้างสบายนะครับแล้วก็มีตัวพนักพิงตรงนี้แล้วก็บอกมีการสโลปก็ถือว่านั่งสบายอยู่ข้างหลังไม่อึดอัดนะผมชอบซูบารุตรงเนี้ยเพราะมันเป็นรถที่ข้างหลังไม่อึดอัดเลยแล้วมาดูกันที่ช่วงท้ายนะครับสิ่งที่ตัว5ประตูเนี่ยคือเรื่องขนของมันเป็นรถซิ่งที่มีความเป็นรถบ้านมากสังเกตว่าถ้า4ประตูมันก็จะเป็นรถซีดานทั่วไปแต่พอเป็น5ประตูเนี่ยเราอยากขนของขนอะไรก็ขนได้นะครับตัวนี้มีม่านปิดมาอย่างนี้ได้แล้วผมชอบม่านอย่างนี้นะล่าสุดซื้อทุเรียนเก็บไว้ตรงนี้แล้วปิดท้ายนั่งข้างในแทบไม่ได้กลิ่นทุเรียนเลยนะได้กลิ่นอ่อนๆได้กลิ่นมากกว่าเปิดนะครับก็ถือว่าดักกลิ่นได้พอสมควรแปลกตอนแรกคิดว่าไม่น่ามีผลนะตรงนี้ก็เป็นยางอะไหล่ทั่วไปนะครับแล้วก็อารมณ์สำหรับคนที่อยากจะขนของข้อดีของรถ5ประตูคือพับไปได้บางคนบอกอ้าวไรมานี่ไม่เกะกะหรอมันแกะได้นะครับมันแกะอย่างนี้ได้ขนของได้ยาวเลยกลายเป็นรถบ้านเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เมื่อกี้พาไปดูเรื่องท้ายนะครับคือสรุปคร่าวๆนะครับจริงๆคำว่ารถซูบารุเด่นเลยคือได้เครื่องยนต์บ็อกเซอร์ได้ระบบขับ4ที่ฉลาดมากและด้วยคำว่าเป็นรถ5ประตูคันนี้เป็นตัวแมวอ้วน5ประตูนะครับอยากบอกว่าเป็นรถที่ใช้งานทุกวันใช้ได้เลยรถสปอร์ตบางทีเนี่ยเป็นรถ2ประตูไปมากกว่า2คนการมุดเข้าไปนั่งคูเป้ข้างหลังเริ่มลำบากแต่สิ่งที่ตัวนี้ทำได้และได้เปรียบกว่าคือมันมี5ประตูตัวห้องโดยสารมี4ประตูที่5สามารถขนของได้ด้วยแต่ในหน้าต่างความเป็นรถบ้านต้องใช้คำว่าบ้านๆนะครับจริงๆแต่งสวยแต่งซิ่งมันก็แต่งได้ซูบารุผมว่าเดิมๆก็เท่แล้วนะ SI แต่แต่งขึ้นไปอย่างที่ผมบอกนะคันนี้ใส่หางใส่ล้อใส่ปั๊มภายนอกหล่อแล้วแต่ถ้าพูดถึง performance มันหลุดจากคำว่ารถบ้านจริงๆหลุดจากคำว่ารถ5ประตูจริงๆแรงม้า300ตัวกับเทอร์โบที่ต้องใช้ว่าการตอบสนองมาตั้งแต่รอบต่ำนะครับมารอบต่ำไปรอบสูงซึ่งข้อได้เปรียบถ้าเกิดใครเคยขับรถเทอร์โบอยู่จะทราบดีว่าอารมณ์ต้องเหยียบให้บูสต์มาหน่อยส่วนตัวผมเคยพูดในหลายๆคลิปนะครับว่าผมไม่ค่อยเป็นคนขับรถที่มีเทอร์โบเท่าไหร่เพราะว่าการที่เราจะเติมคันเร่งหรือว่าเติมให้มันออกตัวไปแรงๆเนี่ยจะต้องมานั่งรอบูสต์นะครับซึ่งมันจะต่างกันระบบรถที่ไม่มีระบบอัดอากาศนะครับหรือรถ NA หรือเหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไปที่เราเติมมาเหยียบมาหน่อยมันมาแบบเรื่อยๆโอเคอาจจะไม่ได้มาหลังติดเบาะขนาดนั้นซึ่งมันจะเป็นฟีลลิ่งที่ต่างกันแต่คันนี้มันเป็นฟีลลิ่งรถเทอร์โบที่มีการตอบสนองเหมือนรถ NA เลยก็ว่าได้โหดจริงๆแต่มันได้ความดึงหลังติดเบาะของรถเทอร์โบอีกอาจจะนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวขออนุญาตตัดไปคลิปหน้าแล้วกันที่ว่าผมเดี๋ยวไว้หาถนนโล่งๆมาเปิดโหมดแต่ละโหมดให้ดูกันอีกทีนึงในตัวความแรงมันนะครับแล้วก็ด้วยหนึ่งระบบขับ4อีกจุดหนึ่งที่ต้องใช้คำว่าฉลาดจริงๆวันนี้ก็พามาชมเรื่องราวโดยประมาณนะครับใครอยากดูในส่วนไหนเพิ่มเติมเมนเข้ามาบอกข้างใต้แล้วกันหรือว่าอยากเสนอ
ข้อมูลเพิ่มเติมเม้นบอกข้างใต้นี่ได้เลยนะครับใต้คอมเมนต์ YouTube D Big Bike นี่แหละถ้าชอบถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยววันหน้าผมมีเรื่องราวดีๆจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆกันอีกทีนะครับอาจจะขออนุญาตสลับไปแล้วกันถ้าเป็น4ล้ออาจจะใหม่ๆหน่อยเราอาจจะมี2ล้อก่อนหน้านี้ถ้าเกิดใครติดตามช่องผมจะรู้ดีว่ามีแต่2ล้อมาตลอดมี4ล้อมาแซมๆบ้างหลังจากนี้หลายคนเริ่มเรียกร้องอยากให้เอา4ล้อเข้ามาปนนะครับผมก็พยายามเอามาปนแล้วกันหาเรื่องราวดีๆแปลกๆมาเล่าให้ฟังกันอีกทีนะครับในรถหลายๆรุ่นโอเคไงวันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยววันหน้ามีเรื่องราวอะไรดีผมมาอัปเดตให้เรื่อยๆเหมือนเคยนะครับขอบคุณมากทุกท่านครับขับขี่ปลอดภัยทุกท่านครับสวัสดีครับ